นดูซิรูเดียสยิงมาครับขึ้นพาดรัวๆอยู่เหมือนกันได้เข้าตำแหน่งอยู่บ้างนะครับผมแล้วได้ออกหมัดสวนรูเดียสไปทีเดียวแต่เหมือนกันติดฟื้นพลังทันทีสวัสดีครับมาพบกับผมเมคโนชแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับเข้าสู่เดือนมีนาคมอย่างเต็มรูปแบบกับการมาของครบรอบ12 ปีในเกมไลน์เรนเจอร์และเรนเจอร์ตัวใหม่อย่างเจ้ามูนมวยไทยเรนเจอร์สายว่องไวธาตุแสงตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่ตัวเกมให้เซตัสมาถือว่าสูงมากๆสำหรับสายว่องไวโนพลังโจมตีกายให้มาอยู่ที่2.5 ล้านนะครับพลังชีวิตอยู่ที่7.3 ล้านก็ไม่ได้น้อยหน้าแต่อย่างใดความเร็วในการโจมตี182ถือว่าตีค่อนข้างเร็วเลยเหมาะสมกับความเป็นมวยไทยนั่นเองความเร็วในการเคลื่อนที่110ครับถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างไวเข้าตำแหน่งได้ดีนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีข้อเสียหลักๆก็คือระยะยืนเขาครับ210 จุดเท่านั้นครับเป็นตัวที่ยืนกลุ่มข้างหน้ามากๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อัตราการใช้สกิลครับ2สกิลไม่เท่ากันครับผมสกิลที่1 35% และสกิลที่2อยู่ที่ 25% นั่นเองเนาะโดยสกิลที่1นี้จะเป็นสกิลดาเมจหลักของเจ้ามูนมวยไทยตัวนี้ที่เราให้ความสนใจกันเป็นหลักนั่นเองนะครับผมและตัวมันเนี่ยยังมีความกว้างของสกิลที่1นี้อยู่ที่340 จุดครับและคูลดาวน์สกิลครับจากปกติ12 วิลดลงมาให้เหลือ9 วินาทีเท่านั้นเองเนาะและคูลดาวน์สกิลที่2ครับผมจะอยู่ที่9 วินาทีตามปกติของสกิลบัฟเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ระยะความกว้างของสกิลนี้จะอยู่ที่360 จุดนะครับผมแล้วก็หลบสกิลครับติดตัวอยู่แล้ว 30% ตามปกติของสายว่องไวแม่นยำสกิลติดตัวแล้ว 20% ในร่างไฮเปอร์และต้านสกิลไม่ให้มาเลยครับคูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิและแร่ธาตุเรนเจอร์ครับ 1,720 ครับผมถือว่าแร่แอบเยอะเล็กน้อยนะครับผมไหนมาดูสกิลกันหน่อยสิสกิลที่1ครับผมพายุหมุนเฉียบพลันครับเป็นการชาร์จหมัดขวาและต่อยพุ่งตรงออกไปเป็นพายุนะครับทำดาเมจสูงถึง40 เท่าและทะลุอมตะพร้อมกับยกเลิกอมตะต่อเนื่อง4 วินาทีโนและติดแถมมาด้วยการรวบศัตรูรวมกันที่ระยะ330 จุดนั่นเองส่วนสกิลที่2ของเขาครับพร้อมสู้โนเป็นสกิลบัฟเพิ่มอัตราการใช้สกิลอีก 50% เพิ่มความแม่นยำสกิลอีก 50% และเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก2 เท่านั่นเองโดยมาพร้อมกับความสามารถบังคับอย่างการหยุดเวลา5 วิที่เป็นเมตาหลังในปัจจุบันและความสามารถไฮเปอร์อันใหม่อย่างหัวขโมยแร่ธาตุนั่นเองเนาะความสามารถนี้หลายคนฟังแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับมันต่างจากคอมโบตัดแร่ยังไงนะครับผมความสามารถนี้เมื่อทำงานนะครับมันจะไปขโมยแร่คริสตัลทางด้านขวาบนของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดึงออกมาเลยครับลบ500ต่อ1ครั้งนะครับผมหากเขามีแร่มากกว่า500นั่นเองแล้วถ้าหากน้อยกว่านั้นมันก็จะดึงแร่มาแค่เท่าที่เขามีนั่นเองนะครับจะไม่เกินค่าแร่ธาตุสูงสุดนั่นเองนะครับผมและพอดึงขโมยมาเรียบร้อยแร่เขาหายไป500ปุ๊บแร่ฝั่งเราจะเพิ่มขึ้นมา500นั่นเองนะครับมีเหลือช่องว่างเท่าไหร่มันก็จะให้แร่เราเพียงเท่านั้นนั่นเองนะครับผมและคูลดาวน์ของความสามารถนี้จะอยู่ที่1 วินาทีนมเมื่อติดไปแล้ว1 ครั้งนั่นเองนะครับผมและความสามารถนี้มีโอกาสการติดสูงถึง 50% ส่วนความสามารถ9 ดาวครับมีเลือก4อย่างด้วยกัน1บาเรียรักษา2การนำ3ร่างโคนและ4 last attack นั่นเองเนาะถ้าดีที่สุดครับแนะนำเลยว่าต้องเป็น last attack เท่านั้นครับไม่แนะนำให้ใช้ความสามารถอันอื่นเลยนั่นเองครับสำหรับเจ้ามูนมวยไทยนะครับแล้วก็พรสวรรค์ของเขาครับสำหรับขั้นที่1พรสวรรค์หลักก็คือระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงที่จะเกิดผลลัพธ์ดังต่อไปนี้ทุกครั้งที่โจมตีด้วยสกิลครบทั้งหมด2 ครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับผมแปลว่าอะไรแปลว่าหากคุณโจมตีศัตรูด้วยสกิลพายุหมุนเนี่ยต่อยไปแล้ว2 ทีเมื่อไหร่นะครับความสามารถพรสวรรค์นี้มันมีโอกาสที่จะทำงานให้ความเสียหายของดาเมจสกิล40 เท่าของเขาเนี่ยมันแรงขึ้นอีก 700% หรือ7 เท่ากลายเป็น47 เท่านั่นเองนะครับผมนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมเลยนะครับผมสำหรับขั้นที่2 3 และ 4ก็ทั่วๆไปตามสายว่องไวนะครับก็คือเพิ่มหลบสกิลเพิ่มพลังชีวิตและเพิ่มพลังโจมตีกายเท่านั้นนั่นเองนะครับถ้าให้แนะนำก็ไม่มีความจำเป็นต้องปลดพรสวรรค์เลยสักขั้นก็ได้นั่นเองนะฉะนั้นแล้วไม่รอช้าไปเทสในสเตจหลักกันเลยดีกว่าโดยเซตเกียร์แรกที่ผมจะให้เทสนะครับผมจะไม่ใส่อัปเกรดท่าแต่อย่างใดเนาะแต่ว่าใส่โดนแน่นอนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่หลบ80ต้าน100ตามเซตที่ควรจะเป็นนั่นเองนะครับมาดูกันว่าดาเมจของมาที่ตีเข้าบอลนกจะเป็นอย่างไรกันนั่นเองครับกับด่านเจ้าประจำ
96ครับผมมาลองดูซิในร่างไฮเปอร์110เราเคยเทสในไลฟ์ไปแล้วนะครับว่ามันตีบอลนก 20% เนาะพอเป็นไฮเปอร์แม็กเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นเป็น30หรือ 40% กันแน่นี่ครับแร่169เท่านั้นครับปล่อยออกมาเลยบัฟหน้าป้อมไกลป้อมนิดนึงเนาะแล้วก็ลำนานไปหน่อยแล้วก็ออกหมัดไปเรียบร้อยแล้วครับ1ดอก 40% เลือดบอลนกถือว่าตีค่อนข้างรุนแรงมากๆอยู่นี่ครับ2ที 80% ครับผมเหลือเลือดอยู่แค่20เท่านั้นเองครับและจะเห็นได้ว่าบอลนกตีเข้าไปแบบปกตินี่มวยไทยกระเด็นเลยเนาะถือว่าค่อนข้างเปราะบางพอสมควรแต่เรื่องหลบสกิลเนี่ยเหมือนจะดูดีขึ้นกว่าในไลฟ์ที่เรามีการเทสกันเล็กน้อยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิดไปเองหรือเปล่าเนาะลองดูกันอีกทีว่าบอลนกฟาดแล้วเป็นยังไงปุ๊บเห็นไหมขึ้นพลาดอยู่เหมือนกันนะครับก็เหมือนจะดูดีขึ้นเนาะจากนั้นลองปรับเปลี่ยนเกียร์ช่องกลางครับมาใส่อัปเกรดท่าดูและไปเทสกันใหม่นะครับผมไหนดูสิว่าจะตีบอลนกเปรี้ยงเดียวจอดเลยหรือเปล่าสำหรับสายเดมเมจนะครับปกติมันควรจะเป็นอย่างนั้นนั่นเองโนบัฟหน้าป้อมไปก่อนครับจากนั้นวิ่งเข้าตำแหน่งออกหมัดไปเรียบร้อยครับผมแตกเรียบร้อยครับสำหรับบอลนกในหมัดเดียวจากนั้นมาเทสความแรงของเดเมจสกิลที่ด่าน444เวอร์ชันมีอัปเกรดธาตุกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรหมัดที่1บอสหลบได้ครับไม่เป็นไรครับผมกดอมตะช่วยเรื่องความเปราะบาง1โอเคนับ1ครับบอสติดหัวเรียบร้อยครับผมโดนไป1หมัดเรียบร้อยนะปล่อยเพิ่มหมัดที่2โดนเรียบร้อยแล้วครับผมนับ2นะหมัดที่3เข้าไปเต็มครับ3หมัดแตกนั่นเองต่อมาเราลองถอดเกียร์ช่องท้ายครับใส่เป็นถุงมือรัศมีจันทราเพิ่มเจาะทักษะเข้ามานั่นเองนะครับผมเรียกว่าเกียร์จัดเต็มแล้วนั่นเองไหนดูซิไปเทสกันใหม่บอลนกไม่ต้องเทสแล้วเทส444ด่านเดียวนั่นเองครับสำหรับการมีอัปเกรดท่าและเจาะทักษะเมื่อบอสมีต้านสกิลจะรับไหวไหมไม่ไหวครับผมหมัดเดียวจอดเป็นไซตามะวันพันแมนกันเลยทีเดียวสุดท้ายครับมาเทสความไม่ยำกันที่ด่าน408กันหน่อยว่าเจ้ามูเนี่ยมีความแม่นแค่ไหนเนาะถึงเมื่อกี้นี้จะพอเห็นบ้างแล้วเมื่อตีบอสแลบ444ก็ตามมาลองดูกันยืนกันเป็นตับโดนประมาณ2ตัวท้วนโอ้โหอะไรวะเนี่ยความแม่นยำของเจ้าคืออะไรกันโอเคบางจังหวะก็โดนเยอะบางจังหวะก็โดนน้อยนะครับเป็นช่วงนะครับผมก็เรียกได้ว่าความแม่นนี่จะเรียกว่าแฝงแม่นก็ไม่กล้าพูดได้เต็มปากนะครับเรียกว่าพอมีบ้างละกันแล้วทันมาจับมา PVP 1 ต่อ 1เรื่องมาจากเจอไหวพริบธาตุไฟอย่างชิอองกันก่อนนั่นเองนะครับผมร่าง9ดาวแมกโนใส่โดนแน่นอนครับใส่อัปเกรดท่าใส่เจาะทักษะปล่อยนวิทออกไปก่อนเช่นเคยเอามารับจรวดนะครับเพราะว่าเราเห็นความเปราะบางไปแล้วว่าค่อนข้างที่จะสูงเองเนาะปล่อยมาประมาณนึงที่เหลือปล่อยแต่มวยไทยเลยละกันครับมาถึงรอบแรกโดนชิอองข้ามหลังมาแต่หลบได้แต่รอบที่2หลบไม่ได้ตายทันทีนะครับผมโอ้โหรุนแรงจริงๆนะแล้วยังไงดีครับเจ้ามวยไทยจะมีโอกาสได้เข้าตำแหน่งไหมเข้าแล้วครับได้ออกหมัดเรียบร้อยแล้วชิอองบินทันทีเหมือนกันครับผมเอาว่ะดาเมจนี่พอจะพึ่งพาได้อยู่แต่ปัญหาก็คือได้เล่นหรือเปล่านั่นเองครับสำหรับเจ้ามวยไทยนะโอ้โหแต่ฝั่งเรานี่คือเรียกเพื่อนมาเติมเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรตายหมดเรียบร้อยนะไหนดูซิปล่อยมาต่อเนื่องครับดูซิว่ามวยไทยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมีเข้าตำแหน่งได้บุกบ้างแต่ว่าไม่ทันได้ออกสกิลก็ตุยเย่กันก่อนน้อยมากครับที่จะได้ออกสกิลเหมือนครั้งแรกคู่ถัดมาครับจับมาเจอกับไหวพริบท่านไม้อย่างเจ้ารูเดียสกันบ้างนะครับผมเราใส่ทั้งโดยแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดท่านให้แต่ไม่ได้มีเจาะทักษะนะปล่อยอนุบิดออกมาก่อนเช่นเคยนะครับผมจากนั้นตามด้วยมวยไทยเลยละกันเนาะดอกเดียวจรวดตายทันทีนะครับเปราะบางแบบนี้แหละผมถึงต้องเอาตัวชนมารับจรวดนั่นเองนะโอเคครับปล่อยพอประมาณแล้วกันที่เหลือปล่อยแต่มวยไทยเลยก่อนหยุด5วิมันจะติดนะครับผมลืมไปมันมีการหยุด5วินี่หว่าเอาไม่เป็นไรครับผมนะไหนดูซิรูเดียยิงมาครับขึ้นพลาดรัวๆอยู่เหมือนกันได้เข้าตำแหน่งอยู่บ้างนะครับผมแล้วได้ออกหมัดสวนรูเดียสไปทีเดียวแตกเหมือนกันติดฟื้นพลังทันทีนะครับโอ้โหแล้วรูเดียสก็ยิงสวนทีเดียวแตกเหมือนกันยังมีโอกาสได้เล่นเข้าตำแหน่งอยู่บ้างเนี่ยเมื่อเจอตัวที่ออกสกิลช้าอย่างเจ้ารูเดียสนั่นเองนะครับผมก็เหมือนกับชิอองเมื่อกี้นี่แหละมันก็ออกสกิลช้าเหมือนกันเนาะก็มีโอกาสได้เข้าตำแหน่งบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ถัดมาจับมาเจอกับท่าแสงเจ้าบาวร็อกกันบ้างดีกว่าครับผมใส่ทั้งอัปเกรดท่าแสงโดยแน่นอนและเพิ่มดาเมจ N% มาครับผมปล่อยอนุวิทออกไปก่อนเลยเหมือนเคยนะครับแล้วก็ตามด้วยมวยไทยและก็โดนจรวดตายเหมือนเดิมนะโอเค
บาวล็อกยิงมาไม่ทันโดนครับโดนจรวดสอยล่วงไปก่อนแล้วยังไงบาวล็อกลงอีกทีหายรัวๆครับผมโอ้โหแต่ว่ามันวิ่งเร็วครับผมได้เข้าตำแหน่งและกำลังจะออกหมัดไม่ได้ออกครับผมโดนสวนซะก่อนนะด้วยระยะสเปซของไมค์ทองคำแต่ว่ามีโอกาสต่อยคืนอยู่และบาวล็อกตายทันทีเหมือนกันนะครับผม1ตัวส่วนอีกตัวเหมือนจะไม่ตายแค่โดนรวบเฉยๆเนาะเอฟเฟกต์ดาเมจเหมือนจะไม่โดนนะครับหลบได้พอดีและถ้าเปลี่ยนเป็นบอสมืดล่ะท่าที่เราทั้งชนะและแพ้ในตัวเดียวกันนั่นเองครับผมใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดท่าและใส่เจาะทักษะสิ่งที่อยากรู้จากตานี้ก็คือการที่บอสมืดมันยืนไกลได้เข้าตำแหน่งก่อนเนี่ยจะมีโอกาสที่มวยไทยได้เข้าตำแหน่งบ้างหรือเปล่านั่นเองครับผมไหนดูสิผมจะปล่อยมวยไทยรัวๆเลยนะครับผมมาโดนบอสมืดยิงจากระยะไกลหายเรียบนะครับผมจังหวะนี้เอาและมีตัวหลบได้กำลังจะได้เข้าตำแหน่งออกสกิลโดนขัดซะก่อนครับผมนี่แหละครับปัญหาหลักของการใช้งานมันเลยนะยังดีที่ตัวเกมใส่ความไวในการวิ่งมาสูงนะครับมันก็เลยมีโอกาสได้เข้าตำแหน่งอยู่บ้างแต่พอเจอบอสมืดนี่ไม่ได้เล่นครับผมนะต่อมาลองมาเจอเรมกันบ้างดีกว่านะครับผมใส่โดนแน่นอนให้เพิ่มดาเมจเปอร์เซ็นต์โน้ตแต่ว่าไม่มีอัปเกรดธาตุนะครับสิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดในการทดสอบกับเจ้าเรมก็คือมันจะมีชีวิตรอดหรือเปล่าทั้งที่ฝ่ายศัตรูเนี่ยดาเมจมันเบามากแล้วในปัจจุบันและเรายังไม่ใส่อัปเกรดธาตุให้เรมด้วยนั่นเองนะครับผมโดนมูฟ1ทีจะเป็นอย่างไรครับผมยังไงไม่ตายครับผมโอเคเอาค่อยมีความถึกขึ้นหน่อยนะครับแล้วยังไงดีต่อยเจ้าเรมหมัดเดียวจอดเหมือนกันครับผม last attack ทันทีครับผมโอเคโอ้โหค่อยมีภาษีใช้บ้างกันนิดนึงนะครับจากนั้นมาลองกับเจ้า power บ้างครับสายไวธาตุไฟที่ใส่โดนแน่นอนเพิ่ม damage in percent เนาะมีอัปเกรดธาตุครับมีเจาะทักษะปล่อยนูบินออกไปก่อนเลยครับผมตามมาด้วยเจ้ามวยไทยของเราครับไหนดูซิว่าจะอยู่รอดปลอดภัยได้ออกสกิลบ้างสักเล็กน้อยหรือเปล่าครับผมเพราะว่า power มันยืนไกลนะเข้าตำแหน่งก่อนแล้วก็ทุบออกมาอย่างรวดเร็วครับและมวยไทยจะได้เข้าตำแหน่งออกสกิลก็ไม่ได้เล่นเหมือนเคยนะครับผมนี่ขนาดมีอนุบิสมาบัฟวิ่งส่งให้มันวิ่งเร็วเข้าตำแหน่งได้ไวขึ้นแล้วนะยังไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะครับผมและอย่างคือ power มันมีทางคริเสริมมาด้วยครับผมระยะ210จุดน่าจะโดนสเปรดตายได้ก่อนนั่นเองนะครับและก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะครับผมไหนดูซิถ้าหากเราเข้าเมตายืนไกลที่เจ้ามูลเนี่ยพอจะมีโอกาสได้สวนหรือเปล่านะครับผมถือว่าได้เปรียบนะเมตายืนไกลของเจ้ามูลเพราะมันยืนใกล้เนาะยังไงดียังขึ้นพลาดอยู่บ้างครับแต่ส่วนใหญ่เหมือนจะหลบไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะตอนแรกเราอาจจะคิดกันไปเองว่าตัวเกมแอบบัฟมาแต่เหมือนจะไม่ได้ถูกบัฟแต่อย่างใดและสุดท้ายมาลองเจอกับสายพลังกันบ้างดีกว่าไหนๆมันก็เป็นตัวดาเมจแล้วใช่ไหมอยากรู้ว่าจะซัดสายพลังเนี่ยลงได้หรือเปล่าอย่างตัวเมตาเจ้ายอนั่นเองครับผมใส่โดนแน่นอนเนาะมีลดคูลดาวน์2จุดนะครับแล้วก็พลังชีวิต3จุดเต็มเนาะแล้วก็หลบ100ต้าน100ปล่อยนวิทออกไปก่อนเช่นเคยครับตามมาด้วยมวยไทยทันทีครับจากนั้นยังไงดียอวิ่งมาอย่างรวดเร็วเข้าเมตายืนไกลฝั่งมวยไทยได้เปรียบเต็มประตูขอ1หมัดยังไงยังเฉยยังนิ่งครับเหมือนจะไม่โดนหรือเปล่านะยังไงดีมวยไทยต่อยรัวๆครับผมโดนมูฟไปแล้ว1ตัวแต่ยังนิ่งนะครับยืนกันเป็นตับโดนแค่1ตัวนี่แหละครับความแม่นของมวยไทยและมีการตายเห็นเกิดขึ้นแล้วครับควันสีดำเมื่อสักครู่นี้ไม่ติดเครื่องสุดท้ายพอดีครับสำหรับเจ้ายอนะโอ้โหแต่ว่าโดนมูฟเยอะมากเนี่ยโดนไปหลายหมัดอยู่เหมือนกันครับยอยังเฉยยังนิ่งนะครับผมโอ้โหตายยากพอสมควรเลยครับถึงมันจะเป็นตัวดาเมจก็ยังอาจจะไม่ได้แรงมากขนาดนั้นเนาะก็แค่พอประมาณเท่านั้นเองนะครับโอ้โหดูสิตัวชนยืนกันเฉยสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับถือว่าตายค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผมผิดคาดไปเล็กน้อยนี่ขนาดไม่มีใครมากำจัดเจ้ามูลมวยไทยที่เราปล่อยออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ยังยืนอยู่กันรอดปลอดภัยนะครับมูฟกันรัวๆก็จะยอยังนิ่งยังเฉยโอเคมีล้มบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนั่นเองนะครับถ้าเจอตัวชนตัวอื่นก็น่าจะทรงประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับดาเมจจากร่างไฮเปอร์จากนั้นเรามาลอง PVP แบบทีมกันบ้างดีกว่าครับในลีกระดับมาสเตอร์3หลังปิดลีกไม่นานเพิ่งเปิดลีกสดๆร้อนๆเลยนั่นเองครับผมทีมแรกที่เราเจอก็ตึงแน่นอนครับในลีกระดับนี้และทีมที่เราใช้หน้าตาแบบนี้เลยนั่นเองครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับในการเล่นเป็นทีมเนาะเมื่อกี้1-1อาจจะไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทีมอาจจะมีภาษีดีขึ้นหรือเปล่าในการใช้งานเอามาลองดูกันครับผมโดนสตันไปก่อนแล้วยังไงกระเด็นและตายทันทีตั้งแต่ตัวแรกเลยนะโอ้โหประเดิมตัวแรกเลยครับผม First Blood นะครับจังหวะนี้โอ้โหยังไงกันครับเนี่ยจะไหวหรือเปล่ามีดีอย่างเดียวตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือการที่มันโดนหยุดเวลา5วิแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะมีการหยุดเวลา5วินะครับโอ้โหอย่างอื่นนี่คือจะพึ่งพาได้ไหมเนี่ยนะ
ตายกันรัวๆครับผมยังไม่ทันได้เข้าตำแหน่งเลยโดนตันอีกต่างหากนะโดนสถานะถือว่าค่อนข้างง่ายของจากที่ทดสอบมาวันนี้นะครับแล้วก็แช่ไปก่อนเลยและการใช้เทมช่วยกันนิดหนึ่งเนาะมูไมไทยยังเหลือรอด1 ตัวหมัดแรกของเขาออกมาแล้วครับผมแล้วก็มีโดนบ้างไหมวันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับลองไปซูมดูเอาละกันนะผมไม่เห็นว่ามันจะโดนสักเท่าไหร่เลยนะครับโอเคออกหมัดรัวๆก็เหมือนจะได้เล่นตอนที่ทีมเนี่ยสร้างพื้นที่ให้มันเล่นเรียบร้อยก็คือศัตรูแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมคล้ายๆกับจินซีเดือนที่แล้วเลยนะถ้าไม่เข้าเมตายืนไกลนี่โอกาสได้เล่นยากมากๆผมแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือตัวมันเปราะบางกว่าจินซีหลายเท่ามากนะครับแทบจะไม่ได้เล่นเลยก็ว่าได้นั่นเองครับจินซีนี่ยังมีโอกาสได้เล่นเยอะกว่าเลยนั่นเองนะครับผมตาแรกเราอาจจะด่วนตัดสินใจไปหรือเปล่ามาลองดูตาที่2อีกสัก1 ตาละกันนะครับมาลองดูกันดีกว่าว่ามูลมวยไทยจะยืนรอดปลอดภัยได้เล่นบ้างไหมนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนาะถ้าท้ายเกมนี่เราไม่นับแล้วนะครับโอเคปล่อยออกมามวยไทยตายไปตั้งแต่ตัวแรกเลยเนาะ First Blood เหมือนกันนะครับเจอ Power กระโดดทุบทีเดียวหายยับนะผมจังหวะนี้และยังไงดีมวยไทยที่เราปล่อยออกมาไม่รอดเลยสักตัวนะครับผมจังหวะนี้เอาแล้วไงโอ้โหเกินไปพ่อหนุ่มเกินไปจริงๆแต่ว่าเรื่องความสามารถนี่จะเห็นได้ว่าติดได้ดีนะครับสังเกตทางด้านขวาบนตรงแร่ธาตุฝ่ายเรานะครับจะมีมือยื่นลงมาจากการที่ไปขโมยแร่ฝ่ายตรงข้าม-500แล้วมาคืนฝั่งเรากันนั่นเองนะทำให้แร่ปล่อยตัวเราสมูทและไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับถือว่าความสามารถติดได้ดี 50% นี่เห็นชัดมากว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่ามันจะดีกว่านี้ถ้าไม่มาอยู่กับมูลมวยไทยนะครับหรือว่ามูลมวยไทยมันเก่งกว่านี้มันก็จะดีกว่านี้เหมือนกันครับสำหรับความสามารถนี้นะก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพในการใช้งานจากความสามารถเท่านั้นนั่นเองนะครับบทสรุปการใช้งานเจ้ามูลมวยไทยนะครับสายมวยท่าแสงตัวนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าจุดอ่อนหลักของมันก็คือการที่มันยืนในระยะ210 จุดและตัวเกมเนี่ยไม่ได้ให้พลังแสงอะไรเป็นพิเศษเลยเรื่องหลบสกิลเนี่ยเท่าที่ดูนะครับตามค่าเกียร์ที่เราใส่ให้เลยใส่ให้เยอะก็หลบได้ดีตามค่าเกียร์ใส่น้อยก็หลบได้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีพลังแสงอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษส่วนเรื่องความถึกอันนี้เห็นชัดมากว่าเปราะบางแบบสุดๆไปเลยนะครับผมฉะนั้นแล้วใส่ต้านร้อยยังไงก็ไม่น่ายืนรอดนั่นเองนะครับแล้วก็การตีปกติเนี่ยหากเราใส่พลังชีวิตเพิ่มเติมเนี่ยก็จะช่วยพอรอดได้อยู่บ้างแต่ว่าปกติแล้วถ้าเซตเกียร์เมตาก็คงไม่ได้ใส่พลังชีวิตเนาะก็เห็นได้ชัดว่าเปราะบางแบบสุดๆไปเลยนั่นเองครับผมข้อดีอย่างเดียวในตัวมันก็คือความสามารถอันใหม่นะครับอย่างหัวขโมยแร่ธาตุถือว่าติดได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เห็นประโยชน์อะไรมากมายเพราะว่าเจ้ามูลมันไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับในร่างไฮเปอร์แม็กนะและถ้าหากถามผมว่าจำเป็นต้องเปิดตามล่าหามูลมวยไทยตัวนี้หรือเปล่านะครับขอบอกตามตรงเลยว่าไม่มีความจำเป็นต้องเปิดหาเลยแม้แต่ตัวเดียวเลยนั่นเองครับข้ามไปรอโคราโบเดือนหน้าเลยเดือนนี้ถือว่าเก็บตั๋วเก็บรูบี้ตามอีเวนท์ที่ตัวเกมเนี่ยแจกมาให้เยอะแยะมากมายเท่านั้นนั่นเองนะครับและรอเวลาไปเกิดในเดือนหน้าเพราะว่าโคราโบน่าจะมีความเก่งอย่างแน่นอนนั่นเองเนาะแต่อันนี้เป็นการประเมินเจ้ามูลมวยไทยในร่างไฮเปอร์แม็กเท่านั้นเนาะเดี๋ยวไว้9 ดาวแม็กเรามาสรุปกันอีก1 ครั้งนั่นเองนะครับว่ามันคู่ควรกับการตามล่าหามาลองใช้งานกันบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ารวมถึง ID สร้างใหม่กันด้วยนะครับถ้าทนได้แนะนำว่า Ruby และตั๋วทั้งหมดที่คุณเพิ่งเริ่มเล่นและสะสมมาเนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้เปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับเก็บไปรอโคราโบเดือนหน้าและเกิดทีเดียวนั่นเองครับตัวนี้ไม่ค่อยคู่ควรสักเท่าไหร่และก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย